บนโซเชียลแชร์ความรู้ว่าถ้าคุณฟันหลุดให้เอาไปใส่ในแก้วที่มีนมจืดแล้วรีบไปหาหมอฟันรากฟันจะยังไม่ตายมีโอกาสต่อคืนได้ชัวร์เหรอคุณชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับอาจารย์ที่ภาควิชาศัลยศาสตร์คณะทันตแพทยศาสตร์จุฬาและประธานราชวิทยาลัยทันตแพทย์แห่งประเทศไทยครับถ้าฟันหลุดเอาไปแช่น้ำนมนี่จะต่อคืนได้จริงเหรอครับจริงครับแต่มีเงื่อนไขตามมาอีก 2-3 อย่างครับอันที่1ก็คือต้องดูว่าฟันอันนั้นเนี่ยเป็นฟันปลายรากเปิดหรือปลายรากปิดหรือเปล่าต้องปลายรากเปิดอันที่2 drying time ยิ่งอยู่นอกช่องปากนานยิ่งจะมีปัญหาตามมาค่อนข้างเยอะอันที่3ก็คือน้ำยาที่แช่มาเงื่อนไขสำคัญเรื่องรากฟันจึงกลายเป็นข้อจำกัดว่าการต่อฟันที่หลุดกลับคืนได้นั้นจะทำได้แค่ในเด็กเท่านั้นคิดง่ายๆครับว่าถ้าเกิดฟันขึ้นมาอยู่ในช่องปากแล้วเนี่ยปลายรากจะปิดภายใน3 ปีฟันหน้านี่ขึ้นอายุประมาณ6 ขวบเพราะฉะนั้นก็อยู่ในช่วงสัก9-11 ขวบอาจจะคิดได้ว่านั้นคือฟันปลายรากเปิดอาจารย์สาธิตวิธีการให้เห็นชัดๆถ้าเด็กฟันหลุดออกมาทั้งซี่ให้ถือฟันแบบนี้ครับอย่าไปจับตรงรากฟันจับอย่างทนุถนอมอย่าคิดว่าเศษดินตกแล้วเราไปขัดแปรงขัดอะไรอย่างนี้ไม่ได้เอาแค่น้ำรันให้มันสะอาดตรงฟันมันมีเส้นประสาทพวกนั้นเนี่ยมันก็เป็นเซลล์ก็ต้องหาสารที่เป็นมิตรกับเซลล์เนื้อเยื่อรอบฟันก็คือเป็นนมถ้าในทางวิชาการบอกว่าสิ่งที่ดีสุดต้องเป็นสารเลี้ยงเซลล์ชื่อภาษาอังกฤษเรียกว่า Hank Balance Salt Solution อันนี้ในทางปฏิบัติหาไม่ค่อยได้หรอกแวะเข้าร้านสะดวกซื้อก็หานมมาใส่ได้ซึ่งนมก็ควรจะเป็นนมจืดแล้วใส่ในคอนเทนเนอร์ที่เป็นนมแล้วก็เอาถุงพลาสติกใส่น้ำแข็งก็ได้หรือว่าเอาน้ำแข็งใส่ในคอนเทนเนอร์แล้วเอาฟันใส่ในนมแล้วใส่ในถุงแล้วก็แช่ไว้แล้วก็รีบไปหาหมอฟันเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้หมอฟันทำความสะอาดใส่กลับเข้าไปแล้วก็ทำการยึดฟันคล้ายๆเครื่องมือจัดฟันแล้วเราก็จะทิ้งมันไว้อยู่สัก 2-4 สัปดาห์แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าไม่ใช่จะได้ผลทุกกรณีผลไม่ได้100%เท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่ผู้ปกครองก็มักจะตกใจแล้วก็ไม่อยากให้ลูกฟันหลอจริงๆก็ต้องกลับมาให้หมอฟันตรวจเช็คเป็นระยะเพราะในอนาคตอาจจะต้องถูกถอนออกก็ได้หรือต้องรักษารากฟันก็ได้และโดยทั่วไปฟันหลุดอาจจะไม่ได้พบบ่อยเท่าฟันหักครับฟันหลุดมักเกิดในเด็กสาเหตุก็เป็นอุบัติเหตุขี่จักรยานแล้วก็ล้มเล่นกับเพื่อนแล้วก็หกล้มอะไรเงี้ยฟันเขายังอยู่ในช่วงที่กำลังขึ้นเอ็นยึดปริทันเนี่ยมันยึดยังไม่แน่นหนาเท่าไหร่แล้วขึ้นอยู่กับแรงที่เรากระทำด้วยครับกระแทกโดยตรงอย่างนี้ก็อาจจะทำให้ฟันหักถ้าผู้ใหญ่ฟันหลุดก็ไม่ต้องเสียเวลาหานมมาแช่ฟันนะครับอย่างพวกเราโอกาสที่จะหลุดเนี่ยก็คงน้อยนะครับถ้าฟันหลุดออกมาแล้วเนี่ยเราจะถือว่าฟันปลายรากปิดแน่ๆจะยึดติดจะมีปัญหาตามมาได้รากฟันละลายได้ผู้ใหญ่ฟันหลุดบางทีสู้ใส่ฟันทดแทนขั้นตอนอาจจะง่ายขึ้นถ้าอยู่ดีฟันหลุดก็จะเป็นโรคเหงือกมันก็จะเป็นลักษณะของการโยกแปรงฟันมีเลือดไหลก็โยกผลสุดท้ายก็จะหลุดแต่ไอ้หลุดออกมาลักษณะนี้ติดไม่ได้แล้วเพราะมันเป็นลักษณะที่กระดูกถูกทำลายไปหมดหลุดเองเนี่ยต้องคิดว่ามันมีเชื้อโรคอยู่รอบๆการที่มันหลุดก็คือมีการอักเสบเหงือกอักเสบควรจะไปหาหมอฟันเพื่อจะขูดเนื้อเยื่อที่อักเสบออกเพื่อทำความสะอาดแต่สรุปแล้วเรื่องนี้เป็นอย่างไรครับจริงครับสามารถแชร์ต่อได้แต่ก็ไม่ได้คาดหวังได้ทุกรายนะครับว่าจะประสบความสำเร็จวิทยาการทางการแพทย์ที่ก้าวหน้าสามารถช่วยเราได้หลายอย่างนะครับแต่ก็อย่าลืมดูแลตัวเองให้ดีด้วยยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์รู้เท่าทันสื่อเป็นสิ่งสำคัญแต่ฉลาดใช้สื่อก็สำคัญเช่นกันนะครับสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์